ครับคลื่นนี่เราหน้าที่20ใช่ไหมมันจะมีกี่ประเภทครับคลื่นเราจะแบ่งเป็นตัวกลางนะฮะถ้าแบ่งตามตัวกลางเราจะได้2คลื่นก็คือคลื่นอะไรบ้างคลื่นกลนอนหรอไม่ใช่ใช่ไหมคลื่นกลกับคลื่นอะไรครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างไหมครับ2อันนี้คลื่นกลคืออะไรอาศัยตัวกลางอาศัยตัวกลางเช่นอะไรบ้างอาศัยตัวกลางเช่นเสียงใช่ไหมเสียงอาศัยอะไรเสียงอาศัยอะไรครับเสียงพูดของพี่เนี่ยเข้าไปถึงหูเราเพราะอะไรมันผ่านอะไรผ่านอากาศใช่ไหมเสียงอากาศเป็นตัวนำเนาะมีอะไรครับขึ้นอะไรเชือกก็ได้ขึ้นในเส้นเชือกอาศัยอะไรอาศัยเชือกใช่ไหมเอาก็เชือกนี่เชือกมันเคลื่อนที่เนี่ยขึ้นในเส้นเชือกแล้วก็อะไรนะสปริงไหมสปริงก็อาศัยอะไรครับสปริงเนาะอาศัยก็มึงจะเสียงอะไรมีอะไรขึ้นน้ำขึ้นในน้ำเนี่ยก็อาศัยอะไรครับอาศัยน้ำในการเคลื่อนที่ไปใช่ไหมฮะนี่คือลักษณะของคลื่นอะไรครับคลื่นกลแต่ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไรครับไม่อาศัยตัวกลางแล้วอาศัยอะไรไม่อาศัยตัวกลางนะฮะเช่นคลื่นอะไรครับมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งอะไรครับสนามไฟฟ้าและเปลี่ยนแปลงสนามอะไรครับสนามแม่เหล็กและมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วด้วยนี่คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันจะมีทิศทางของสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กแล้วก็ทิศทางของการเคลื่อนที่ของคลื่นตั้งฉากกันเสมอเวกเตอร์3 มิติยังใช่ไหมเดินหน้าตัวนี้แหละนะเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะมีทิศทางของสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กแล้วก็ทิศทางของความเร็วเป็นไงฮะตั้งฉากกันหมดทั้ง3อันนี่เราว่าเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นอะไรบ้างเช่นอะไรนะคลื่นอะไรบ้างคลื่นวิทยุคลื่นวิทยุเวลาเรานักบินอวกาศใช่ไหมมันจะสื่อสารกันที่ดวงจันทร์นี่ต้องใช้คลื่นวิทยุในการสื่อสารกันเพราะว่าใช้อากาศได้ไหมมันไม่มีอากาศใช่ไหมสุญญากาศมันไม่มีอากาศเนาะมันเลยต้องใช้คลื่นวิทยุในการสื่อสารกันโฟนกันถึงจะรู้เรื่องนะฮะก็คลื่นไม่ได้เป็นอะไรวะคลื่นไมโครเวฟก็ได้ใช่ไหมฮะแสงได้ไหมถ้าแสงได้แสงก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกันแล้วก็มี UV ใช่ไหม UV รังสี X รังสี X ด้านบนนะฮะตรงนี้นี่คือลักษณะของคลื่นแบ่งตามเลยครับตัวกลางแผ่หรือไม่แผ่นั่นแหละอาศัยตัวกลางกับไม่อาศัยตัวกลางพอเข้าใจไหมทฤษฎีต่อไปเป็นแบ่งตามเลยครับวันนี้อันที่2แหล่งกำเนิดอันนี้แหล่งกำเนิดของคลื่นเป็นยังไงบ้างแบ่งตามแหล่งกำเนิดก็จะมีแบ่งเป็น2อันก็คือคลื่นอะไรบ้างคลื่นตามฐานแล้วก็คลื่นอะไรครับตามยาวสองนี้ต่างกันยังไง2นี้ต่างกันยังไงตามขวาคืออะไรครับทิศของการสั่นกับทิศของการแผ่จะต้องตั้งฉากกันเช่นอะไรครับคลื่นอะไรครับคลื่นในเส้นเชือกอันนี้คือเส้นเชือกเรานะฮะเอามือจับตรงนี้นะฮะแล้วสะบัดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขึ้นลงเนาะมันจะเป็นขึ้นแวบขึ้นมาตามนี้นะขึ้นตามขวาคือทิศทางของขึ้นก็คืออะไรครับเชือกมันจะเคลื่อนที่ไปทางไหนถ้าสะบัดทางด้านขวามันจะไปทางด้านไหนสะบัดทางด้านขวาก็ไปทางขวาใช่ไหมสะบัดทางด้านซ้ายก็มาทางด้านซ้ายใช่ไหมก็คือทิศทางขึ้นเป็นอย่างนี้ V นี่คือทิศทางขึ้น
แล้วก็ทิศของการสั่นเป็นไงการสั่นนี่ทิศคลื่นนะทิศคลื่นเสียงให้เองแล้วก็ทิศของการสั่นเป็นไงฮะมันจะสั่นอะไรสั่นขึ้นแล้วก็สั่นอะไรสั่นลงเพราะว่าจะอะไรครับเป็นยังไงการตั้งฉากนี่คือทิศสั่นของการสั่นมันจะตั้งฉากกันพอเข้าใจไหมฮะทิศคลื่นกับทิศอะไรครับการสั่นจะตั้งฉากกันเสมอนะนี่คือคลื่นอะไรครับคลื่นตามขวางเช่นอะไรบ้างเช่นอะไรครับเช่นคลื่นในเส้นเชือกมีอะไรอีกครับคลื่นอะไรอีกคลื่นน้ำมีอะไรอีกครับแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้แม่เหล็กแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้โอเคประมาณนี้แหละนี่คือคลื่นตามขวางอันที่สองคือคลื่นตามยาวคลื่นตามยาวแปลว่าอะไรครับเช่นอะไรสปริงเป็นต้นสปริงนี่มีการถ้าเอาสปริงยาวๆมานะมันจะสั่นขึ้นสั่นลงสั่นไปทางซ้ายทางขวาประมาณนี้นึกภาพออกไหมสปริงตามยาวสปริงยาวมาแล้วก็สั่นคือของปังมันจะมีทั้งอะไรครับตอนที่มันยืดแล้วก็ตอนที่อะไรครับตอนที่มันหดเนี่ยให้มันจุดเท่ากันนะช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับช่วงอะไรช่วงที่มันขยายตรงนี้เรียกว่าช่วงอะไรนะหดตัวหรืออัดนั่นเองอัดขยายมีอัดมีทั้งขยายแม้ช่วงอัดช่วงขยายสลับกันไปนี่คือคลื่นอะไรครับคลื่นตามยาวคลื่นตามยาวบอกว่าไงครับทิศของคลื่นกับทิศอะไรครับทิศของคลื่นกับทิศของการสั่นเป็นไงกันทิศของคลื่นเป็นไงครับไปทางไหนอยู่ในแนวขนานกันคือทิศของคลื่นเป็นทางนี้ทิศของคลื่นใช่ไหมจะสั่นไปทางซ้ายทางขวาทิศของอะไรฮะทิศของการสั่นก็ซ้ายขวาเหมือนกันสั่นซ้ายทางขวาเหมือนกันนี่คือทิศของอะไรครับคลื่นตามยาวนี่เช่นอะไรครับคลื่นในสปริงแล้วคลื่นอะไรคลื่นเสียงตามนี้แหละครับโอเคไหมใครเป็นคนทำอะไรต่อไปครับประเภทที่3คือแบ่งตามเลยพอเข้าใจเรื่องขึ้นตามขวางตามยาวไหมแตกต่างกันไหมแตกต่างกันสรุปว่าขึ้นตามขวางคือต้องอะไรครับทิศของการสั่นกับทิศของการเคลื่อนที่ของคลื่นต้องไปยังตั้งฉากแต่ถ้าเป็นยังไงฮะขึ้นตามยาวนี่ต้องอะไรครับขนานกันที่การสั่นกับทิศของคลื่นจะต้องขนานกันจบง่ายๆพอเข้าใจเนาะโอเคครับต่อไปดูแบบที่3แบบที่3แบ่งตามเลยครับความต่อเนื่องของอะไรความต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องนะแบ่งตามความต่อเนื่องการแบ่งตามความต่อเนื่องนี่ก็จะเป็นลักษณะมี2ประเภทคืออะไรครับคลื่นอะไรคลื่นอะไรเลยคลื่นโดนอยู่แล้วนานนะไม่ใช่เลยไม่ใช่คลื่นอะไรนะคลื่นโดนกับคลื่นอะไรนะคลื่นต่อเนื่องมันต่างกันยังไงฮะ2อันนี้คลื่นโดนคืออะไรเลยไม่รู้คลื่นโดนก็คือเป็นคลื่นที่มันอะไรรบกวนตัวกลางเป็นตัวกลางสั้นก็คือคล้ายๆกับเรื่องอะไรนะมีการรบกวนสั้นๆใช่ไหมเช่นอะไรเอามืออะไรนะถือว่ามีอ่างน้ำเนี่ยอ่างน้ำเอามือเราเนี่ยนะมือเราไปแย่ตรงน้ำเพิ่งเกิดอะไรขึ้นน้ำก็จะแผ่กระจายไปเป็นวงใช่ไหมฮะจึงครั้งเดียวนี่คือเราขึ้นโดนรบกวนแค่ครั้ง2 ครั้งหรือจิ้ม2 ครั้งก็ปึ้งก็ไปแล้วแต่ถ้าจิ้มหลายๆครั้งเนี่ยฮะมันจะเป็นอะไรครับเขาเรียกว่าอะไรขึ้นต่อเนื่องคล้ายๆเอามอเตอร์มาตีน้ำนะฮะคล้ายๆมือเราจับนะต่อเนื่องไปเรื่อยประมาณที่20 ครั้งมันจะเป็นขึ้นแบบมั่วๆเลยใช่ไหมฮะมันมีการรบกวนกันมีการหัก
และจะมีการเสริมสร้างเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปในเรื่องการแทรกซ้อนนะครับนี่คือคลื่นอะไรครับคลื่นโดนกับคลื่นต่อเนื่องผมเข้าใจนะฮะสรุปว่าคลื่นโดนคืออะไรครับ เวลาสั้น มีการรบกวนตัวกลางช่วงเวลาสั้นๆทั้ง2 ครั้งแต่ถ้าคลื่นต่อเนื่องคือต่อเนื่องกันหลายๆครั้งนั่นเองนะครับเดือน2 ถึง 8นะฮะใครไม่เคยเห็นคลื่นเส้นเชือกก็ดูครับหน้าที่1นะฮะก็จะมีคลื่นเส้นเชือกนะฮะเห็นไหมแล้วก็คลื่นในสปริงมีการทั้งอัดทั้งหยาดเนาะตามรูปเลยเนาะอันนี้ก็เป็นคลื่นลักษณะของคลื่นมันสิ่งที่เรารู้คลื่นนี่คลื่นมันมาพร้อมอะไรครับคล้ายๆไหมคลื่นอะไรนะที่เราได้ยินคลื่นสึนามิคลื่นสึนามิคืออะไรครับเปลือกโลกมีการอะไรครับเคลื่อนไหวนะปึ้งเกิดอะไรครับเมื่อเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวออกจากกันอันนึงขึ้นมาอันนึงขึ้นลงมาไงฮะเกิดอะไรขึ้นน้ำก็จะอะไรฮะน้ำทะเลก็จะอะไรตีขึ้นไปข้างบนก็เกิดขึ้นมาสูงมากเนี่ยชายฝั่งเราบ้านจะต๊อกหนึ่งเล็กๆขนาดนี้จะรอดไหมครับเราชายฝั่งภูเก็ตพังงาอะไรเงี้ยขึ้น10 เมตร 10 เมตรเนี่ยฝรั่งกำลังนอนอยู่อาบแดดอะไรเงี้ยนอนเดินเล่นกันแถวนี้โอ้โหเห็นขึ้นแล้วเป็นไงครับวิ่งทันไหมไม่รอด ไม่ทันด้วยไม่รอดนะวิ่งมาฮะนี่คือขึ้นมันพร้อมอะไรครับมาพร้อมพลังงานพลังมีพลังงานครับพลังงานมาจากไหนครับเรียนมาแล้วเทอมที่แล้วไม่ใช่มันมีอะไรฮะมันวัตถุมันมีความอะไรฮะความสูงไงก็เลยมีอะไรฮะมีพลังงานสารโน้มถ่วง mgh ไงนึกภาพออกไหมนึกภาพออกไหมน้ำตกเนี่ยน้ำตกไม่ใช่ที่เรากินเอาส้มตำนะฮะน้ำตกนะฮะย่อมมีความสูงใช่ไหมถ้ามีความสูงย่อมมีอะไรครับพลังงานก็คือ EP เท่ากับอะไร mgh นั้นคลื่นสึนามิยิ่งมีความสูงมากยิ่งมีพลังงานมากทำลายล้างโลกทุกอย่างนะฮะอยู่บนชายหาดก็หายหมดเลยฮะเคยเห็นใช่ไหมอยู่ในข่าวเทียบเลยนะก็จบในส่วนของข้อมูลนะครับทฤษฎีต่างๆของเครื่องคลื่นนะฮะประเภทของคลื่นต่างๆนะฮะโอเคนะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ส่วนประกอบนะครับ